สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับวันนี้มาพดมาเมจันเนี่ยสักวันนะครับครับวันนี้อากาศโอ้ยนะครับโอ้นะครับมันจะหมอกไม่เป็นควันนะครับเนี่ยมันคงจะลุกฟังบ้านนะครับมาฟังอย่างมาบ้านนะครับแถวบ้านเฮาก็มีกันเผาเก่าครับเมนูที่วันนี้จะมาเอาเมนูหินน้อยนะครับในชวนจะเนี่ยน้ำพริกอ่องนะครับสูตรอาหารตั้งเหนือเพื่อว่า FC ทุกอันใดที่ว่ากลับมาส่งสงกรานต์นะครับเนาะ จะกินน้ำพริกอ่องนะครับจะสูตรนี้ลองไปทำดูนะครับสามจันนี่เป็นหมูสามจั่นนะครับหมูนี่เขาต้องซับเองนะครับ ถ้าเอาไปบดเป็นซึ่งหมูบดมันจะเละเกินนะครับครับแล้วก็จะมีเครื่องที่ทำน้ำพริกก็มีนะครับพริกแห้งนะครับกระเทียมหอมแดงกะปินี่ถั่วเน่าหรือถั่วเน่านะครับถั่วเน่าแผ่นอันนี้เอาไปผิงไฟแล้วยายเนาะหิงละผิงไฟเลยนะครับแล้วนี่คือมะเขือส้มมะเขือเทศนะครับแล้วยายจะซับหมูก่อนนะครับหมูนี้ต้องแนะนำให้ซับเองนะครับเพราะว่ามันจะเป็นก้อนดีนะครับเพราะว่าเป็นหมูบดนี่มันจะมันล้ำเละนะครับอย่างว่านะครับยายซับก่อนมีอุ้ยนวลไม่เอาหันหลาน ไอ้ลึกลึกเหรอโอ้ครับ ลูกเบาเดี๋ยวเปิดเทอมนี่ขึ้นม.1ละเร็วละเหมือนกันครับลาบประมาณนี้นะครับเพราะว่าเขาจะบอกให้มันเละเกินนะครับสูตรง่ายๆนะครับFC บางทีกลับบ้านก็อยากกินน้ำพริกอ่องก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำนะครับส้มหรือกระเทศได้กันใหญ่กันน้อยก็ได้นะครับผลกันก็ได้สมกับปลูกบ้านเลยยายปลูกเองส่วนมะเขือส้มนี่เขาจะใส่นักๆหน่อยนะครับมักส้มกับใส่นักหน่อยอันนี้พี่แข้งยายผิงไฟกับผิงอ่ะฮะไปผิงไฟด้วยนะครับพี่แข้งนะครับยายก็ใส่เกลือลงไปนะครับง่ายๆเลยนะครับเป็นอาหารตั้งเหนือหั่นหมดแล้วเนาะครับใส่เลยครับยายต่ำให้ละเอียดเลยนะครับจะหันหน้าอยากขอตังค์ไงมั้งแต่ใดวันนี้ได้แต่ใดจะขอ400ขอนักได้ว่ะทำไมมีขนมไงมีขนม500เลยอ่ะต่อรองเหรอมันเหลือ100นะเต้นอย่างอ่ะเต้นอย่างเอาไปครับไปขอนั่นนะฮะไปขอนะครับโอ้ขออยากไปขอน่ะห้ามขอนะครับนั่นก็ทีก็900กัน3-4 วันนี้ได้ไปละ900น่าพอละใส่ออมสินไว้บอเราปัดเองยังไม่ได้เลยอ่ะพี่ออนปัดเองยังไม่ได้เลยมีโคกยันเลยไปซื้อโคกหินคงไม่นานเนือกไหมครับตัวนี้น้ำพริกเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับตั้งกระทะร้อนละแต่งงานลุงจิ๊ดเนี่ยก็ได้น้ำมันนะครับนิดหน่อยคั่วพริกก่อนครับ
โคสกัมนะครับน้ำหมูสับลาบไปครับนี่เราจะคั่วไปเลยตายายเนาะนี่ก็ยอดน้ำลงไปตัวก็ได้นะครับพอมันถึงขึ้นบดมันจะ เละยายเนาะถ้าเต้าเจี้ยวแตนได้ก็เขาเน่าไม่ได้เลย ไหน เนาะกินคนละอย่างนะเนาะนี่กับไปให้ครับไอ้ที่อยู่ตั้งจังหวัดก็คือนะครับคนตั้งบ้านเฮาส่งไปคือเอาบดใส่กระป๋องไม่ก็ได้นะครับ ไปถึงแผ่นนี่ก็ได้แล้วแผ่นที่คนแอนหิ้งแล้วนั่นน่ะไปถึงเขาก็ใส่ในตู้เย็นไว้กันมันจะเสียแล้วนกพญาไปลุงนี่ไปใส่ตู้เย็นไว้นั่นเนาะผิงไฟไม่เห็นก่อนเนาะผิงไฟผิงทานไม่เห็นก่อนแล้วเอาไปเพื่อเอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับนี่ครับเดี๋ยวคั่วสักกัมกันนะครับพริกอ่องนี่ผมเหมือนนี่น้ำยังไงเนาะน้ำคุกคิกครับไฟอ่อนๆเลยคั่วครับนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับคั่วหมูจะซุกเลยเกลือส้มหรือบะกระเทศนะครับนี่จะกดให้เกลือส้มมันเละเองว่ายายเนาะครับน้ำพริกอ่องนี่ค่ะง่ายสุดแล้วเนาะเลิศใส่เหียจวนว่าถ้าอยากกินเนี่ยขนมจีนน้ำเงี้ยวบนเฮานี่นะครับสามารถเอาน้ำเติมเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่เลือดก้อนเลือดเนาะตัวเหี้ยแบบมีดอกเงี้ยวใส่ดอกเงี้ยวเนี่ยก็คือเป็นน้ำเงี้ยวดีๆนะครับมันมากับน้ำเงี้ยวนี่นะครับจะเอามาแกงนี่ครับพร้อมซุปนะครับตอนนี้น้ำเป็นประมาณนี้นะครับเด้อครับนะครับหน้าตาของพริกอ่องมันจะมีต้นหอมผักชีนะครับใส่ให้น้อยครับส่วนกระลำนี่เอากับผมเหมาะนะเพราะว่าปลูกยายจวนปลูกเองปลอดสารพิษปลอดสารพิษมากไม่ได้กินถ้ากันซื้อกินทั้งปนกระลำครับก็สุดแล้วเขาแจกันกินเนี่ยจ้ะแล้วก็มาสุดนี้แฮมก็แจกันกินอยู่นั่นเนี่ยนี่ฮะจ้ะใส่ผงน้อยครับปลาจ้อนรสดีมต้องใส่หน่อยยายเนาะกินจะอีกกินหนักเดียวเอาแล้วครับนี่เอาน้ำใส่ก็เลือดใส่กับเป็นน้ำเงี้ยวนะครับเนอะเอาแล้วครับจีบเป็นอย่างงุนงานนี้ฮะตักไปถ่ายรูปของไทยกันใช่กันครับแต่อินว่างจิ้มก่ะได้ออกกล้องมือน่ะแต่อินน่ะผมเคยได้มานะครับมีแคบหมูนี่ยายกี่หันกี่มีอยากเป็นหมูเดือดจัดครับ
โอเคเป็นนิดหน่อยนะครับ วางกับ อ้าวน้ำคุกคิกนะครับสูตรเข้มข้นถ้าไปซื้อตามตลาดนี่เป็นน้ำนักเพราะเป็นเน้นน้ำนะครับ อันเขาไม่ได้จำให้ แม่นนะครับนี่ครับโอเคแต่อินไม่ได้ออกกล้องมือนะเอาจิ้ม กองข้าวมัน จิ้มมันน้ำพริกอ่องยายจวนก่อนนะครับแคบหมูนะครับเปิ้งขนาดนี้นะ มากินข้าวกันเลยเหรอ แล้วเหรอจ้ะเขาก็รับปลาหน่อยกะ กินกับข้าวเหมาะเปิ้งกับข้าวนะครับกับยาฆ่าเชื้อนี่มันเปิ้งเขานะครับทำข้าวกันใหญ่ๆแต่อินนี่ เล็กเลี้ยงเนาะ ขี้เล็กลวกเนาะ บ้านมันมีแต่เผ็ด เนี่ยข้าวเนี่ยข้าวบ้านนี่ก็ทำ อุ้ยก็มาต้มกินนะครับ มือจนนิ่มตกเลยเนาะ อยู่จะชวนเคยตก เหมือนหน้าเหมือนก็นั่นแหละนั่นแหละ แต่ ใบมันนั่นแหละ กับแคบหมูนะครับเปิ้ง แก้วอะไร กับพักลวกพักต้ม มันมีเดี๋ยวอันก้นเจ้าผมมี ครับ นี่แต่ว่าเขาต้องเปิดเรื่องเนี่ยลบความเรื่องเนี่ยนั่นแหละ ได้ไหม ครับนี่แหมหนึ่งเมนูนะครับเนอนะครับได้นำเสนอให้ FC ได้พอใกล้เมษาละนะครับเพื่อ FC กลับบ้านเพื่ออยากจะทำผ่องน้ำพริกอ่องสูตรตั้งเหนือนะครับก็เอาสูตรยายจวนไปทำได้นะครับง่ายๆแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะครับโอเคครับขอบคุณยายจวนนะครับขอบคุณตะอินตัวเองนะครับวันนี้พดมาเอวมาจันปลาอุ้ยนวลมาเอวหันหลานนะครับแม่โดนปล้นเมื่อกี้500 ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไม่อยากแนะนำแหมก็คอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ไว้ถึงอีกก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ